สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง Hello everybody, welcome. My husband made me this seafood boil today. He has the Dungeness crab, king crab legs, corns, spicy seafood dip, melted butter, and with shrimp, potatoes, clam, eggs, and sausages.สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผัวเพิ่นเฮ็ดซีฟู้ดบอยล์ให้กินอาหารทะเลจานใหญ่เลยเนาะเพิ่นต้มแล้วก็เพิ่นใส่ของปรุงให้แถวใต้ของประเทศอเมริกาเขาเจ้ามักกินของแนวนี้แบบพวกเขาเจ้าเอิ้นซีฟู้ดบอยล์น้อยก็เลยเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดแล้วก็มีน้ำเนยขาปูใหญ่แล้วก็อันนี้ว่า Dungeness crab แล้วก็มีมันน้อยอัวใหญ่หอยมีกุ้งมีข้าวโพดนำมาเริ่มกินเลยเนาะเป็นตาแซ่บให้เราได้เราเห็ดแล้วก็ได้ Come on guys let's jump in มาแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องแซ่บอีหลีจะเอาอย่างก่อนมันน้อยมาเข้ามากินกันเด้อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ like share and subscribe เราใส่ซอสเผ็ดAmazing guys, this is so good.อันจือตอนไปกินอาหารทะเล ขาปูคนลาวเขาเจ้ามากพากันไปกินอยู่คาสิโนหม่องเขาเจ้าเล่นการพนันนะไผเสียเงินหลายก็ได้กินขากระปูคนลาวกะเฮ็ดแจวตัวเองเข้าไปบ่มักแจวเขาI remember a lot of the Laos people when they go to the casino they take their own sauce with them the sauce they snuck it in ลักเอาเข้าคาสิโนเพราะว่าถ้าเขาเห็นเขาบ่อยเขาเอาอาหารเข้าไปได้เขาบ่อยเอาอาหารเข้าไปหารอาหารเนาะบอสนและไอลาวไอเอเชียว่าจะคอยแซ่บI'm so messy today.
กินแบบเลอะๆเลยนะพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยน้ำเดิมทั้งเปื้อนทั้งเลอะต้องเสร็จมือนะแซ่บๆมากอันมันน้อยเลยนะมันบ่มากกินเป็นไดอันนี้ เพราะว่าตัวเองปอกบ่เป็นตัวเองไข่บ่เป็นถ้าไปก็ให้ตะผัวไข่ให้สันก็บ่ได้กินมาเบิ่งเด้อมือนี้เด้อสิไข่ได้ยังนะมันบ่มีคือว่าเอาได้กินน้ำเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่โง่ปานใดเรื่องอาหารกินนี่มันหาทางแนวเฮ็ดให้ได้เนาะ that is delicious wow แซ่บอีหลีมันทั้งว่ามันแล้วก็ซีนหวานพ่อแม่พี่น้อง the meat is so sweet wow wow it's so good look I got it sorry guys I apologize in advance if I'm making a mess there's no other way to go around this it has to beได้แล้วค่ะ a victory อร่อยแซ่บตอนผัวเราแกหายขึ้นมาง่ายแท้บัดตัวเองเฮ็ดขึ้นมันยากแท้นี่โอ้ขนาดเขาสอนอะไรได้นี่ My husband taught me how to do this but I'm not a pro it just looks so easy when he does it ลองเฮ็ดเอานี่เบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่ง เอาอันนี้มาเบิ่งอันเด้ เอาฟันนี่แหละอย่าสวังว่าสิได้งามดอกมือนี่ได้กินเป็นพ่อแซ่บอร่อยจริงๆอันนี้เราเห็ดหมอบักใหญ่นึงอยู่เฮือนกัน3 คน ลูกสาวมันก็บ่มาเฮือนจ้ะ My husband made a big pot of this there was only 3 of us at home who's that babe you thank you it's so good
เบิ่งอันนี้ทำไมพี่น้องอ่องเบิ่งเราแกะไว้ให้น้ำเราแกะเนื้อปูไว้ให้กินน้ำไข่อีก2 ฟองขาตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดมาได้ละกินบ่เป็นปานใดเด้อเพื่อนแม่พี่น้องฮู้จักแต่กินบ่ฮู้จักแกะตอนอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นเอากระปูน้อยโอ๊ย blue crab บอกเขาจะกระปูน้อยนะมา1กับเผ็ดแจ่วนี่ล่ะกินไปเพิ่นกับอันนั้นพ่อกับแม่น่ะเพิ่นมากไปห้านลาวของเขาจะเอาอาหารสดมาทุกทิศเพิ่นก็ไปซื้อมาทุกทิศมาเฮ็ดตอนเพิ่นมาอยู่นั้นน้อยแล้วปะบ่มักมันกินยากมักอยู่ซั่นดอกมันกินยากเลยบ่กินอันนี้ก็ถ้าผัวบ่แกะให้นี่ก็บ่กินซ้ำนี้คนมักง่าย My parents when they came to visit me in
they would go to the Asian market every week because fresh produce and stock comes in. Their stocks come in every, I think, Thursday or Wednesday. So my parents would be there to pick up fresh blue crabs and then come home and steam it and make this sauce all the time. Mm. เพราะว่าใจเย็นๆเพิ่นว่ากินค่ะมันค่อยได้กินเนื้อหลายหน่อยตาเขียวสะเพิ่นอยู่โอ้โหแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันข้าวเนื้อข้าวเค็มอีหลีอันเราต้มนี่นะได้แล้วนี่บ่ตายแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้กินปูเป็นละ Now I know how to eat, guys. I know how to take it apart. Do I like doing it? No. But it is really good. I don't know. I might try it again. Nè, xay clò mình. Đi. Ông đi. Where there's a will, there's a way, right, people? ความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จอยู่ที่นั่นน่ะกับน้องเคยผัวของเต่าครับผู้เป็นตำรวจเพิ่นมากกินขากระปูนี่ถ้าไปกินซีฟู้ดน้ำกันเพิ่นใส่เพิ่นโอ้ด้วยแต่ตัวนั่นแหละสร้างแต่นั่นแหละเพิ่นกินอย่างอื่นMy brother-in-law, Tao's husband, he loves the crab leg. He don't order anything else when we go to the seafood restaurant. Oh. Cay lắm. Nó kinh đó. Xếp bà này.
เห็นไหมข้าวโพดหมักสลีโคนso sweet หวานหัวกุ้งมันจะใครมากินด้วยกันหลายคนได้ส่งแซ่บพ่อแม่พี่น้อง I wish every one of you guys could join me as a group. We all sit and eat together. This is delicious.พูดนะพ่อแม่พี่น้องเผ็ดหน่อยมากๆเป็นหัวกุ้งมันดี I like the shrimp head. It's so creamy.
ลืมเมาให้ฟังว่าน้อยแพ้อาหารทะเลแพ้ตนอัน ยังเป็นสาวค่ะเขาก็กินจนว่ามันเริ่มบ่แพ้อีกบ่ยอมถอยบ่ยอมแพ้ I said I forgot to tell you guys I'm allergic to seafood well I was before I was so persistent I keep eating it over and over and over and over again until my body got used to it now I just break outมาพระเอกของงานพ่อแม่พี่น้องเป็นไงใหญ่กว่ามืออีก มาบัดนี้ กินยาแพ้ใส่กินอาหารทะเลแล้วก็กินยาแพ้ใส่แล้วก็รับทำแมนตะกี้หันใจบ่ออกว้าวมันคล้ายตัวนึงตัวผู้หักเนื้อหลายเพื่อนโอ้พ่อแม่พี่น้อง เผ็ดแซ่บหวานเนื้อปูโอ้พ่อแม่พี่น้องแซ่บจนเบิดเราเห็ดอาหารแซ่บอีหลีถ้าเราลงมือเห็ดอาหารแต่ใดเราเห็ดหลายแล้วก็ตัวเองอดกินบ่ได้กินอยู่จังซี่ล่ะขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อค่ะที่เขามานากินข้าวน้ำกันอีกเนาะติสมเขามาเด้อค่ะข้าแม่เขามาถ้าอยากเห็นน้อยกินอย่างอีกต่อไปเนาะถ้ามีก็สิพยายามหาให้มันจะหายากเนาะอยู่เมืองนี่ เพราะว่าน้อยก็อยู่ไกลตลาดเนี่ยเข้าไปในเมืองกับประมาณชั่วโมงประมาณนั่นแหละชั่วโมงนึงหรือว่าหน่อยก็หันน้อยนึงหากก็บ่สู่ไปหากินแถวอันนั้นบ้านเอาเพราะว่าถ้าไปในเมืองเท่าใดนะมันใช้เวลาโดนเพื่อกลับมาบ้านอีกมันก็ค่ำละ Hey guys, thank you so much for joining me today. The food was super duper delicious. Every time my husband cook, he overdo it and it's fine with me. His food tastes amazing and I just love his cooking. I appreciate you guys coming in here and eating with me again. So if you have any suggestions, please let me know. I will try to find it and share it with you guys, okay? Thank you so much again. Like, share, and subscribe. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย